คุณกำลังฟัง Becoming Podcast เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนมีเรื่องที่จะต้องเรียนรู้อยู่ในทุกๆวันเพื่อการเจริญเติบโตของจิตวิญญาณของตัวเองและเมื่อไหร่ที่เราพร้อมโลกก็จะนำพาเอาโอกาสมาให้เราเพื่อที่เราจะได้ก้าวไปเป็นสิ่งใหม่ในวันพรุ่งนี้เสมอตอนแรกเนี่ยฮะอัดคลิปตอน8 โมงเช้าแล้วก็จะพูด Good morning แล้วก็บรรยายเกี่ยวกับเรื่องที่เราค้นพบในเช้านี้ว่าการที่เราไปตลาดแล้วมีเวลาในการแวะคุยกับญาติที่ขายของอยู่ที่นั่นมันเป็นการแชร์ลิงที่ทำให้เราค้นพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยการรับฟังอย่างตั้งใจที่เราต้องการฝึกเนี่ยจากความตั้งใจแรกว่าโอเคเราจะไปรับฟังคนที่มีภาวะความเครียดความซึมเศร้าความคิดที่อยากฆ่าตัวตายให้เขาได้ระบายออกมาพอพัฒนามาอีกครั้งหนึ่งจากการคุยเราก็คิดว่าโอเคนั่นคือสิ่งที่คนป่วยระยะสุดท้ายที่รอวันตายเนี่ยก็ต้องการเช่นกันแต่จากการพูดคุยกับน้าเมื่อเช้านะครับที่ตลาดเขาเป็นคนที่มี attitude ดีมากแล้วก็เราสัมผัสได้เลยว่าทุกครั้งที่เวลาเราไปตลาดแล้วซื้อของเนี่ยเขาก็จะลดแลกแจกแถมให้ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเป็นยังไงบ้างไปลำปางมาเป็นยังไงบ้างได้เดินทางได้ทำงานอะไรเงี้ยฮะแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีแล้วก็ในช่วงเวลาที่ผ่านมาก่อนหน้านี้พอเราเริ่มซึมซับกับบรรยากาศแล้วก็รอยยิ้มและความรู้สึกแล้วมีปฏิสัมพันธ์มากขึ้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีจริงๆแต่เมื่อเช้าหลังจากที่มีเวลาเนี่ยนะครับก็เลยแวะคุยกับเขาเพราะว่าประเด็นก็คือมีพี่แอนเนี่ยที่มีแผงขายของติดอยู่กันเนี่ยเราก็เป็นเพื่อนในเฟซเขาครับแล้วทีนี้เขาก็โพสต์เรื่องเกี่ยวกับว่าย่าบ่นว่าอยากฆ่าตัวตายแล้วก็ขอให้เอาสายสิญจน์มาแล้วอะไรต่างๆนานาแล้วเราก็เลยถามว่าแล้วแบบตอนนี้ย่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับเกิดอะไรขึ้นด้วยความคิดที่ว่าโอเคเราอยากไปช่วยเหลือเขาแล้วก็เล่าที่มาที่ไปของการเป็นซึมเศร้าจนเราพบว่าอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ที่ขายกับข้าวที่เป็นญาติเราเนี่ยนะครับแกก็พูดขึ้นมาว่าการมองโลกในแง่ดีเราไม่ไปเปรียบเทียบกับใครเราดูแลญาติเรารักครอบครัวเราดูแลครอบครัวเราอะไรเงี้ยฮะเราก็เลยรู้ว่าคนที่มีจิตใจดีเนี่ยมันทำให้ดึงดูดแต่คนดีๆเข้ามาแต่ในแวบนั้นเองเราก็คิดว่าเขาก็พูดเยอะเนาะพูดออกมาอะไรเงี้ยครับแล้วบางทีเราไปขัดจังหวะเขาเนี่ยแล้วเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยทักษะการฟังอย่างตั้งใจเนี่ยมันอย่างเอาใจใส่เนี่ยอย่างลึกซึ้งเนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถใช้ได้กับทุกคนครับเพราะทุกคนมีเรื่องเล่าของตัวเองไม่ว่าจะร้ายหรือดีเนี่ยเขาก็อยากให้มีคนรับฟังครับบางทีเวลาเราไปรับฟังเรื่องที่เศร้าๆมากๆเนี่ยเราอาจจะเก็บเอาบางอย่างติดตัวไว้บางทีเราคิดว่าโอเคคัดจบแต่บางทีเราอาจจะซึมซับอารมณ์เขาเอาไว้โดยไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นเป้าหมายของผมในวันนี้เปลี่ยนไปอีกแล้วผมจะรับฟังทุกคนครับทั้งคนที่มีความทุกข์ทั้งคนที่มีความสุขคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นคือการบำบัดเยียวยาและขัดเกลาตัวผมได้อย่างที่แท้จริงแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อเช้าตอนคลิปตอนที่ผมกลับมาแล้วเริ่มอัดตอน8 โมงเนี่ยผมก็คิดคำพูดไว้อย่างสวยหรูมากบรรยายไปนู่นนี่นั่นออกนอกเรื่องแต่ก็สามารถตบให้มาอยู่ในเนื้อหาประเด็นหลักนะครับแล้วทีนี้ความผิดพลาดมันอยู่ตรงที่เซฟเนี่ยพอเซฟไฟล์แล้วปรากฏว่าผมเปิดไม่ได้ผมอีดิตต่อไม่ได้แล้วผมก็หงุดหงิดมากโมโหจนแบบไม่รู้จะทำยังไงคือทำยังไงไม่ได้พยายามแก้แล้วพยายามหาวิธีแล้วมันก็ไม่ได้เราก็เปิดโฟลเดอร์เข้าไปที่เราอัดไฟล์เป็น MP3 ของเอพิโซดก่อนหน้านี้ครับเราก็จ้องแต่เราจ้องแต่อีไฟล์เนี้ยไฟล์ที่มันทำอะไรกับมันไม่ได้แล้วเนี่ยก็หงุดหงิดนะหลังจากนั้นก็เล่นเกมไปแล้วเราก็มามองดูมันอีกทีหนึ่งจนในที่สุดเราก็คิดว่าโอเคตอนแรกกะว่าจะทำรายการแบบพูดทัศนคติที่ดีแบบ Lazy Sunday ของปอนยาคอบเซนอะไรเงี้ยเรารักนางมากจริงๆนะฮะถ้าใครเป็นเพื่อนหรือว่ารู้จักนางเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยพาผมไปนั่งคุยกับนางหน่อยเนาะอยากคุยกับนางว่าอะไรคือการประกอบร่างขึ้นมาเป็นปอนยาคอบเซนได้จริงๆพูดถึงไหนแล้วเนี่ยโอเคทีนี้กลับมาตอนแรกว่ากะจะจัดรายการแบบ Lazy Sunday พูดถึง
attitude ที่ดีอะไรเงี้ยฮะกลายเป็นโอเคฉันไม่จัดละ lazy Sunday ฉันจัด angry Sunday ก็ได้วะพูดไปเถอะอะไรเงี้ยแล้วฉันก็ลบไฟล์นั้นทิ้งแล้วเราก็มาเห็นว่าอุ๊ยมันมีเอพิโซดหนึ่งที่เราตั้งหัวข้อไว้ว่าพลิกชีวิตความคิดเปลี่ยน คงจะ angry Sunday ไม่ได้แล้วล่ะฮะจากความประทับใจเมื่อเช้าเนี่ยผมก็กลับมานั่งทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งว่าโอเคเมื่อวานเราทำงานแล้วเราได้เจออะไรบ้างแล้วเมื่อคืนตอนทำพอดแคสต์แล้วแก้อีกทำตั้งแต่6 โมงเย็นจนถึงตี 1เนี่ยสุดท้ายเวลาเราแปลงไฟล์แล้วมันก็เกิดปัญหาขึ้นอย่างที่ทุกท่านลองเปิดฟังดูแล้วมันก็จะเห็นว่ามันมีปัญหาการรีพีทอยู่เราทำอะไรมันไม่ได้แล้วเราพูดเรื่องอะไรไปบ้างแล้วเขาจะแบบจับประเด็นความสำคัญได้ไหมอะไรเงี้ยฮะเราก็ลำดับว่าเราพูดเรื่องอะไรบ้างจนมาถึงตอนที่เราพูดถึงเรื่องยายของเราเนี่ยว่าตอนที่ท่านป่วยนอนอยู่โรงพยาบาลที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วกินอะไรก็ไม่ได้เวลาแม่ป้อนเอาผลไม้เอาอาหารที่เคยชอบแกก็กินเคี้ยวๆแล้วก็อมไปข้างแก้มในตอนนั้นแม่ก็บอกจะอมไม่ทำไมอะไรเงี้ยครับนั่นแหละทำให้ผมนึกว่าโอ้ในที่สุดแล้วเนี่ยคนที่เขาหมดอะไรตายอยากแล้วก็รู้แน่ๆว่าตัวเองจะต้องตายและเขาทรมานกับอาการปวดในร่างกายเนี่ยเขาต้องการคนที่จะรับฟังแล้วก็ถามเขาว่าเขาต้องการอะไรจริงๆแล้วค่อยเสิร์ฟในสิ่งที่เขาต้องการให้ครับไม่ใช่การยัดเยียดแล้วการที่ยายใช้คำพูดที่ขึ้นกูมึงอะไรเงี้ยฮะในภาวะตอนนั้นเนี่ยมันเป็นแค่ครั้งเดียวและครั้งแรกที่เรารู้สึกว่ายายพูดกับเราแล้วเราช็อกเราอึ้งเราไม่ชอบเพราะมันทำลายภาพยายที่ดีๆมาตลอดชีวิตนั่นกลายเป็นว่าเรากำลังโฟกัสช่วงเวลาแค่5 นาทีนั้นแล้วใช้มันพิพากษายายที่น่ารักที่มีความเมตตามีความเอื้อเฟื้อต่อผู้คนรอบข้างซึ่งเป็นสิ่งที่ยายทำมาตลอดชีวิตครับนั่นเลยทำให้ผมได้กลับมานึกย้อนอีกทีนี่แหละฮะพลังของการตั้งคำถามซ้ำๆบ่อยๆว่าสิ่งที่เราได้พบเจอนั้นแกนหลักของมันจริงๆคืออะไรในวันนี้ผมเลยแบบผมขอโทษยายมากๆเลยนะครับที่คิดแบบนี้แต่ผมลืมอ้อมกอดของยายไปตอนที่ยายกอดผมอย่างอบอุ่นเวลายายมาหาผมที่บ้าน30 ปีก่อนเนี่ยการเดินทางมันก็ลำบากเนาะแม้แต่ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ห่างกันแค่ไม่ถึง30 กิโลก็ตามเนี่ยแต่ยายก็เป็นฝ่ายนั่งรถโดยสารต่อมาจนมาถึงบ้านผมอะไรเงี้ยครับแล้วยายก็มีเรื่องเล่าตลกสนุกมากมายเสริมสร้างจินตนาการเราได้แล้วฟูลฟิลในส่วนของสิ่งที่พ่อแม่ไม่ได้ทำให้เราแต่เราได้รับจากยายอะไรเงี้ยฮะแล้วพอมาดูทุกคนรอบข้างเลยเนี่ยทุกคนรักยายหมดเลยครับถึงแม้ตอนเช้ายายจะแบบคือบ้านอยู่หน้าตลาดใหญ่เนาะออกบ้านตั้งแต่เช้าแล้วก็ไปคุยกับเขาไปทั่วไปขายเห็ดลม แล้วกลับมาอีกทีตอนประมาณแบบ8 โมงครึ่งอะไรเงี้ยฮะแต่นั่นมันเป็นความสุขของยายแล้วก็เป็นความใส่ใจของยายที่มีต่อผู้อื่นทำให้ทุกคนเวลาพูดถึงยายเนี่ยจะนึกถึงผู้หญิงที่เฟรนลี่เป็นกันเองอบอุ่นใจดีมีเมตตานั่นแหละครับยายของผมต่อมาเมื่อวานในการทำงานรอบเช้าผมก็มีโอกาสได้เจอกับสินแสมังกรซึ่งท่านเป็นสินแสที่ดูฮวงจุ้ยเนาะด้วยความบังเอิญเนี่ยท่านจะไปเป็นประธานในพิธีมงคลสมรสของหลานท่านก็มาคุยกับเราคุยกับพิธีกรแล้วเราก็นั่งอยู่ตรงนั้นพอดีเราถึงได้ดูว่าอ๋อท่านเป็นสินแสแล้วก็ศึกษาศาสตร์ฮวงจุ้ยอะไรเงี้ยท่านก็อธิบายง่ายๆว่าตอนแรกผมบอกว่าเนี่ยผมเคยมีคนแนะนำผมนะว่าให้ไปแบบเรียนเรื่องฮวงจุ้ยอย่างเงี้ยแต่ว่าผมว่าผมมาทางนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าเคยพยายามคิดจะเรียนไพ่ทาโร่ก็ไม่รอดแล้วก็คิดจะเรียนโหราศาสตร์ไทยก็ไม่รอดอีกเช่นกันอาจารย์นั่นก็เลยบอกว่าศาสตร์ของฮวงจุ้ยนะง่ายมากมันเป็นเรื่องของโลกและจิตวิญญาณเราแค่เรียนรู้อย่างแรกให้เข้าใจเท่านั้นเองแล้วมันสามารถพลิกแพลงแล้วก็ทำให้เราลื่นไหลต่อไปได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมก็บอกว่าโอเคแต่ว่าตอนนี้ผมโฟกัสเรื่องการเยียวยาจิตใจเนาะก็เล่าคร่าวๆไปท่านก็บอกว่าเนี่ยมีคนรู้จักเลยนะที่เก่งทางด้านนี้มากๆเลยแต่เขาอยู่กรุงเทพหลังจากนั้นก็เป็นการแยกย้ายกันทำงานครับมันก็เป็นอยู่ในช่วงการทำงานเนาะจนเสร็จพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนที่ผมนั่งกินข้าวอย่างเงี้ยผมก็มันนั่งนึกว่าในหลายๆครั้งเนี่ยที่เราเจอคนเก่งๆคนดีๆมาเนี่ยแล้วเราคิดว่า
โอเคเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปแนะนำตัวแล้วก็ขอเบอร์อย่างเช่นงานอีเวนต์เกี่ยวกับงานเกษตรที่ผ่านมามีอาจารย์ที่มาเป็นวิทยากรเกี่ยวกับการปรับปรุงคุณภาพของดินการปรุงดินศาสตร์การปรุงดินอย่างเงี้ยฮะแล้วเราก็รู้สึกครั้งแรกคือเจอกันทั้งหมดงานมี5วันเนี่ยอาจารย์ขึ้นเวที4วันวันแรกเราก็โอเครับฟังวันที่2วันที่3แล้ววันที่4เราก็ตกตะกอนว่าเนี่ยคือสิ่งที่ดีนะไปขอเบอร์ติดต่ออาจารย์ไว้ดีกว่าเผื่อว่าวันหนึ่งอาจจะพลิกผันมาเป็นเกษตรกรอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่ามีความคิดว่าเราอยากปลูกข้าวที่มันเป็นข้าวที่เรากินเมื่อสมัยก่อนอะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคนที่เช่านาเราแล้วก็ปลูกข้าวเนี่ยพอเอาข้าวมาให้เราแล้วเราไปจัดการจากข้าวเปลือกมาเป็นข้าวสารแล้วก็ทำการนึ่งข้าวมันไม่อร่อยอะข้าวทั้งที่เป็นแบบพันธุ์เดียวกันกับที่แม่เคยปลูกเมื่อก่อนแต่มันไม่อร่อยมันเสียง่ายมันแข็งมันไม่มีความหอมจนในที่สุดผมบอกโอเคผมไม่กินข้าวแล้วเพราะว่าซื้อข้าวกินดีกว่าก็เอาเป็นค่าเช่านามาละกันพอฟังอาจารย์ในวันนั้นแล้วผมก็ตกผลึกในวันสุดท้ายพอดีว่ามันเป็นที่ดินนี่หว่าแล้วก็ดูสังเกตจากวิธีการทำนาของเขาแล้วเนี่ยมันก็สมควรแล้วแหละที่เพราะว่าเขาทำมาเพื่อขายเขาไม่ได้ทำมาเพื่อกินเขาเลยไม่ได้คำนึงถึงคุณภาพของมันผมก็คิดว่าเนี่ยผมจะต้องหาช่องทางติดต่ออาจารย์ให้ได้เลยอะไรเงี้ยฮะเดี๋ยวเราให้เสร็จงานก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เจอกันแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปรากฏว่าวันที่5มันเป็นวิทยากรชุดอื่นขึ้นไปแล้วครับแล้วก็อาจารย์กลับไปแล้วผมเสียโอกาสแต่ณตอนนี้เนี่ยในวันนี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่าเอายังไงดีวะก็เลยโพสต์ลง Facebook ว่ามันจะให้เป็นแค่เรื่องบังเอิญหรือมันคือโอกาสมันขึ้นเกินอยู่กับมุมมองอะไรสักอย่างนี้นะจำไม่ค่อยได้ละผมก็เลยตัดสินใจแบบว่าเดินไปที่โต๊ะอาจารย์แล้วก็สะกิดอาจารย์บอกว่าอาจารย์ครับอาจารย์มีเพจไหมครับหรือว่ามี Facebook ส่วนตัวไหมครับเพราะว่าผมไม่อยากให้ทำให้การเจอกันในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการเจอกันที่มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญครับผมอยากสร้างโอกาสให้ตัวเองซึ่งภรรยาอาจารย์ที่อยู่ข้างๆก็อาจารย์มีเพจนะแต่ว่าพี่ดูแลเองอะไรเงี้ยฮะเอาเบอร์ไปดีไหมผมก็บอกว่าถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์อะผมโทรไปอาจารย์ก็จำผมไม่ได้หรอกแต่ว่าถ้าเป็น Facebook เรายังมีการปฏิสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับอะไรเงี้ยอาจารย์ก็เลยบอกโอเคงั้นก็ให้บอกเพจมาอะไรเงี้ยครับอาจารย์ก็บอกมีอะไรก็ทักแชทมาได้เลยนะอะไรเงี้ยอาจารย์จำหน้าเราได้ละพอเสร็จจากงานนั้นผมก็มาต่องานอีเวนต์ตอนบ่ายอีกทีหนึ่งก็ได้รู้จักกับน้องฟ้าก็คุยกันถึงเรื่องนี้นี่แหละจนน้องฟ้าบอกว่าเนี่ยคนรอบข้างฟ้าก็เป็นแล้วเราก็เล่าเรื่องถึงตอนที่คำถามจาก Lazy Sunday ของคุณปอนยาคอบเส้นว่าถ้าพรุ่งนี้คุณตายวันนี้คุณจะทำอะไรลองจินตนาการดูนะคะน้องฟ้าบอกหนูจินตนาการไม่ได้เลยอ่ะไม่รู้มันคือความรู้สึกยังไงอ่ะหนูตอบพี่ไม่ได้เลยอ่ะมันก็เลยทำให้เรานึกว่าโอเคทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่ได้รับเนาะแล้วเรารู้สึกยังไงกับประสบการณ์นั้นอย่างเคยโดนบูลลี่มามันทำให้ไม่มีความสุขถึงโฟกัสเรื่องความสุขแล้วก็เข้าใจในคนที่ถูกบูลลี่นะตอนนั้นแล้วก็ไม่อยากให้ใครต้องประสบพบเจอเหตุการณ์นั้นส่วนตัวผมทำไมผมถึงโฟกัสเรื่องการรับฟังแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับจิตใจมากๆโดยเฉพาะเรื่องความตายความเป็นความตายเนี่ยครับเพราะสังเกตจากเวลาที่ผมจะบริจาคเงินในการระดมทุนอะไรสักอย่างของพี่ด็อกซึ่งพี่ด็อกเนี่ยเป็นหมอดูอยู่ที่เชียงใหม่นะครับผมเริ่มดูดวงครั้งแรกก็ดูไพ่ยิปซีจากพี่ด็อกเมื่อประมาณ20ปีก่อนตอนสมัยเรียนแล้วล่ะครับแล้วหลังจากนั้นแกก็มาศึกษาสายนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆมีคนรู้จักมากมายแต่สิ่งที่แกแสดงออกมาก็คือแกเป็นคนที่มักจะได้รับการร้องขอจากโรงพยาบาลจากมูลนิธิต่างๆจากวัดอย่างโรงพยาบาลเนี่ยก็ขาดอุปกรณ์ทางการแพทย์อุปกรณ์ที่ใช้อยู่มันก็ชำรุดทรุดโทรมมาแล้วแกก็มาประกาศระดมทุนพอได้ครบปุ๊บแกก็ปิดรับแล้วนะคะแล้วก็ไปออกเช็คถ่ายเช็คให้ดูแล้วก็ไปซื้อเครื่องมือทางการแพทย์นั้นแล้วก็ส่งมอบด้วยตัวเองทุกอย่างมีรูปถ่ายหมดครับต่อมาก็เป็นเรื่องวัดเรื่องการเลี้ยงอาหารเด็กด้อยโอกาสซึ่งแกทำเป็นประจำอยู่แล้วทุกเดือนแล้วก็มีพระบอกว่าอยากสร้างบันไดนาคอยากสร้างหอระฆังอยากสร้างห้องน้ำต่างๆนานาบลาบลาแล้วแกก็มีบัญชีหนึ่งซึ่งบัญชีนี้คือเป็นบัญชีกองทุนศพที่จะช่วยเกี่ยวกับการชาปนกิจศพยากไร้การส่งศพยากไร้กลับสู่ภูมิลำเนาหรือเรื่องเกี่ยวกับความตายนี่แหละครับ
ผมจะบริจาคเข้ากองทุนนี้บ่อยที่สุดแล้วก็บริจาคเกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์เครื่องมือการแพทย์เครื่องมือการช่วยชีวิตที่จำเป็นอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นเตียงเป็นอะไรอย่างอื่นผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นอุปกรณ์ช่วยชีวิตเนี่ยผมจะบริจาคจะมากจะน้อยผมก็ขอมีส่วนร่วมตามกำลังที่ผมมีณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมให้ความสำคัญกับความเป็นความตายเพราะมันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณเราได้ไปเรียนรู้ธรรมะจากความเรียบง่ายตรงนั้นเนี่ยแล้วในช่วงที่ผมอยู่ในภาวะสิ้นยินดีตรงนั้นเนี่ยแล้วความตายมันชัดเจนแล้วก็เสียงดังขึ้นเรื่อยๆเนี่ยในตอนนั้นผมไม่ได้โฟกัสเลยว่าบุญบาปคืออะไรตายไปแล้วจะต้องตกนรกตายไปแล้วจะต้องไปเป็นเปรตจะต้องชดใช้เคราะห์กรรมผมไม่ได้สนใจฮะพื้นที่ทางจิตวิญญาณของผมเนี่ยมันไม่ใช่ศาสนาแต่มันคือความหมายจริงๆของเราที่เราสามารถมอบให้แก่โลกได้มากกว่าครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่อาการดีขึ้นมาเนี่ยผมถึงได้พยายามหาความหมายจากการได้ทำงานไปเรื่อยๆพบเจอไปเรื่อยๆทดลองไปเรื่อยๆมันไม่ใช่สร้างความชัดเจนตัวตนของตัวเองสำหรับคนอื่นมองแต่เป็นการที่เราจะต้องสะสมวัตถุดิบให้มากๆซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมมาวิเคราะห์แล้วในภายหลังจากที่ได้เรียน Design Thinking เรียนจิตวิทยาแล้วสามารถระบุว่าสิ่งที่ผมทำนั้นมันเรียกว่าอะไรได้เนี่ยผมค้นพบว่าทุกอย่างที่ทำขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยที่มันเป็นเรื่องบังเอิญครับมันจะมีเหตุผลบางสิ่งบางอย่างเสมอเพียงแต่ว่าเราสังเกตมันมากพอไหมเราลงมือทำกับมันไปจริงๆหรือเปล่าในหลายๆครั้งที่เวลาผมคิดจะทำอะไรเนี่ยมักจะมีคนมองมันในแง่อีกแง่มุมหนึ่งเสมอแล้วมันเป็นการตัดสินใจทำให้ผมแบบว่าโอเคงั้นถ้ามันเสี่ยงก็ไม่ทำละกันแต่น้องสาวเนี่ยจะเป็นคนที่โอเคถ้าอยากลองก็ลองดูตอนนี้ฉันพูดวกไปวนมาอีกแล้วเนี่ยจะจบที่ตรงไหนดีเนี่ยเอาเป็นว่าโอเคเรื่องเมื่อวานโฟกัสเรื่องเมื่อวานหลังจากที่เสร็จงานปุ๊บเราก็ตั้งใจเลยว่าโอเคเราจะไปที่กาดกองเก่าแล้วก็ไปคุยกับแก๊ปเพราะเรามีความคิดว่าเราอยากสัมภาษณ์แก๊ปว่ะเพราะแก๊ปเป็นคนที่มีความเป็นเซลฟ์เอสตีมสูงมากเวลาเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้คือแบบมีความตระหนักรู้ในคุณค่าของตัวเองอะแต่ทีนี้ก็ไปเปิดร้านแผงเบเกอรี่เนาะอยู่หน้าร้านแก๊ปอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ระหว่างที่พอไปถึงปุ๊บแก๊ปมันก็เดินไปซื้อผักซื้อของเพราะที่นั่นมันเป็นตลาดนัดขายของพื้นเมืองอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นถนนสายวัฒนธรรมของแพร่เป็นชุมชนเก่าในระหว่างรอนั้นผมก็ช่วยขายของมันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ผมได้รู้สึกว่ามันได้แง่คิดนะอย่างเช่นเรื่องเนี่ยผมเคยถามว่าทำไมแบบเวลาไปออกบูธขายของอะไรอย่างเงี้ยก็ไปแล้วก็ไปขายด้วยตัวเองด้วยแล้วก็ปิดร้านทำไมไม่จ้างคนไปออกบูธเฝ้าบูธแล้วก็ขายของแทนก็บอกก็ถ้าจ้างคนไปขายของเขาก็ไม่รู้จักเค้กเหมือนที่รู้จักอ่ะเพราะเป็นคนทำมากับมือจะรู้ว่ารสชาติมันเป็นแบบไหนแล้วให้รายละเอียดได้มากกว่าผมเพิ่งมารู้เมื่อวานนี้เองตอนที่มีลูกค้าเข้ามาถามชูครีมนะครับตอนนั้นคือกำลังถ่ายรูปอยู่ผมก็ช่วยขายเนาะเขาก็ถามว่าชูครีมนี้ใส่ตู้เย็นได้กี่วันคะผมก็บอก7 วันมั้งครับอะไรเงี้ยหันกลับมาบอกว่า3 วันเองค่ะชูครีมอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าคุณลูกค้าอยากรับประทานชูครีมที่อร่อยที่สุดเนี่ยแล้วละมุนกับมันมากที่สุดก็คือต้องทำวันนี้เลยค่ะเพราะว่าเพิ่งอบเสร็จวันนี้เองแล้วเนื้อแป้งมันเนี่ยก็จะมีความอร่อยที่สุดในวันนี้แต่พอใส่ตู้เย็นไปแล้วมันอาจจะทำให้สัมผัสที่แตกต่างไปจากเดิมผมเลยเข้าใจว่าโอเคนี่แหละคือสิ่งที่ต้องมาเปิดบูธด้วยตัวเองแล้วในตอนนั้นเองพี่ที่อยู่ข้างๆเนาะเขาก็ขายพวกหินประดับอะไรต่างๆนานาแล้วเขาก็คุยกับลูกค้าแล้วลูกค้าก็บอกนี่ไอ้ไข่วัดเจดีย์แบบว่ารุ่นแรกเลยนะอะไรอย่างเงี้ยสามารถจับแล้วก็อธิษฐานได้เลยแล้วพอสักพักเขาก็คุยเขาก็ออกไปพี่เขาบอกว่านี่พี่ได้สัมผัสกับไอ้ไข่รุ่นแรกเลยนะพี่ขอพรตอนนั้นเลยนะว่าขอให้ถูกหวยรางวัลที่1พี่จะได้ไปทำบุญความคิดของผมในตอนนั้นคือทำไมต้องเป็นรางวัลที่1ถึงจะไปทำบุญเนี่ยทำไมต้องรอให้รวยก่อนแล้วถึงจะทำแล้วพอรวยแล้วจริงๆจะได้ทำหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วทำไมต้องไปโฟกัสที่รางวัลที่1เพราะผมก็เคยติดอยู่กับความคิดแบบนั้นเหมือนกันต้องรางวัลที่1ต้องรางวัลที่1แต่บางครั้งเราลืมไปว่าเฮ้ยบางทีเราถูกเลขท้าย2ตัวเราก็ดีใจแล้วนะจะถูกใบเดียวหรือถูก2ใบเราก็ดีใจแล้วว่าเราถูกว่ะถูกเลขท้าย3ตัวเราก็ถูกว่ะในช่วงนั้นเองเนี่ยเราก็
อยากมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันแบบอยากถูกรางวัลที่ใหญ่ขึ้นไปอีกอย่างเช่นรางวัลที่5ที่4ที่3อะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็เป็นความอยากที่ไม่สิ้นสุดปะทันใดนั้นผมก็คิดว่าโอเควันนี้ผมเรียนรู้ทุกอย่างตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นพอแล้วพลังงานผมหมดแล้วไม่รอแก๊ปแล้วเพราะว่าถ้าเจอแก๊ปเนี่ยมันก็ไม่ได้สาระประโยชน์อะไรเพราะในตอนนั้นเรารู้ดีว่าขีดจำกัดของเราใกล้จะถึงแล้วผมก็เลยกลับบ้านครับแล้วก็มานั่งทำพอดแคสต์เนี่ยตั้งแต่6 โมงเย็นไปแล้วมันเกิดปัญหาจากการบันทึกแล้วก็แปลงไฟล์จนทำแล้วทำอีกจนโอเคอันสุดท้ายแล้วมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมก็อัปโหลดลงไปอย่างนั้นแล้วก็โพสต์ไปเลยแล้วกันเพราะมีความตั้งใจว่าจะทำพอดแคสต์ทุกวันเพื่อเป็นไดอารี่ของตัวเองฮะโอเคแฮปปี้ซันเดย์ครับขอให้มีความสุขมากๆขอบคุณกับการรับฟังในวันนี้นะครับสวัสดีครับ